ก็อยู่ที่กรุงเทพที่คลองแสนแสบนะวันนี้นะคะเราก็จะไปประตูน้ำด้วยการขี่เรือมาแล้วปะเรือมาแล้วข้างหลังไอ้น้ำฮะเดี๋ยวเราจะไปที่เซ็นทรัลโรดตรงนี้เป็นประตูน้ำสดตึกอะไรนะตึกใบหยกที่เห็นเป็นห้างตรงนี้นะคะเป็นเซ็นทรัลโรดนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้า BTS ไปที่ท่าเรือนะคะแล้วเราก็จะลงเรือแล้วก็กลับไปทางนั้นด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ผ่านมาได้เลยไม่ถึงสับสนเคยขี่นะรถไฟมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะคะ
คลิปใหม่ๆจากพวกเรานะคะตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย